ต่อไปนะครับเราก็จะเอาทั้ง2ส่วนประกอบกันฮะอย่างที่บอกครับในตลาดประกอบด้วย2คนใช่ไหมฮะคืออะไรครับ consumer กับ producer ถูกไหมฮะประโยชน์ที่ตกอยู่กับ consumer เราเรียกว่า consumer surplus ถูกไหมฮะเรียกว่า consumer surplus ถูกไหมฮะประโยชน์ที่ตกอยู่กับ producer เราเรียกว่า producer surplus ถูกไหมฮะดังนั้นประโยชน์โดยรวมที่เกิดในท้องตลาดคืออะไรก็คือเอา consumer surplus บวกกับ producer surplus นั่นเองฮะเราก็เรียกเหล่านี้ว่าผลประโยชน์รวมครับ total surplus ถูกไหมฮะอันนี้ total surplus ดังนั้นความหมายของ total surplus คืออะไร total surplus ก็คือประโยชน์ฮะที่ผู้บริโภคได้รับถูกไหม willingness to pay คือประโยชน์ที่ผู้บริโภคได้รับที่มีเหนือกว่านะฮะต้นทุนหน่วยสุดท้ายในการผลิตสินค้าหรือบริการนั้นถูกไหมเอาอีกทีนะครับ total surplus ฮะเขียนเป็นสูตรมันก็คือ consumer surplus บวกด้วย producer surplus ความหมายของมันคืออะไรมันก็คือว่าประโยชน์ที่ผู้บริโภคได้รับฮะซึ่งมีเหนือกว่าครับต้นทุนหน่วยสุดท้ายในการผลิตสินค้าหรือบริการหน่วยนั้นฮะดังนั้นส่วนต่างนี้ก็คือว่าผู้บริโภคให้เงินมูลค่าของชิ้นนั้น100 บาทต้นทุนในการผลิตสินค้า Apple iPhone XS อยู่แค่40 บาทถูกไหมนั้น60 บาทนี่คือการที่ผลิตระบบเศรษฐกิจผลิตiPhone XS ขึ้นมา1 เครื่องส่วนนี้คือสิ่งที่ได้ประโยชน์เพิ่มเติมฮะถูกไหมผู้บริโภคเต็มใจจ่าย100ต้นทุนผลิตเพิ่มแค่40 60ก็คือประโยชน์ส่วนเกินที่เกิดขึ้นมานั่นเองส่วนประโยชน์นี้จะไปตกกับใครก็แบ่งกันไปครับระหว่างผู้บริโภค consumer หรือว่า producer ก็แบ่งกันไปนะครับอันนี้คือความหมายของ total surplus นะฮะนี่ฮะมันก็เหมือนกับการแบ่งว่าผลประโยชน์รวมถูกไหมฮะเป้าหมายการที่เราบอกว่าตลาดมีประสิทธิภาพก็คือว่าให้ผลประโยชน์รวมนี่ฮะ total surplus นี่มันสูงที่สุดครับถูกไหมให้ค่านี้มันสูงที่สุดถูกไหมส่วนผลประโยชน์นี้จะแบ่งไปเป็นระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคยังไงก็ว่ากันไปฮะได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าขอให้ประโยชน์รวมสูงสุดอันนี้เราเรียกว่าตลาดมีประสิทธิภาพครับคือ total surplus สูงที่สุดนะฮะส่วนใครได้ประโยชน์เนี่ยก็ไปแบ่งกันเองฮะระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะทีนี้การที่เราบอกว่ากลไกตลาดมันมีประสิทธิภาพนะฮะเพราะอะไรครับเพราะเราพบว่าในกลไกตลาดเนี่ยการตลาดแข่งขันเนี่ยการปล่อยเป็นไปตามกลไกตลาดในตลาดแข่งขันเนี่ย competitive market นะครับมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าประสิทธิภาพเพราะว่ามันจะทำให้ total surplus เนี่ยสูงที่สุดครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะฮะว่ามันสูงที่สุดยังไงนะเดี๋ยวเราจะแสดงกันให้ดูนะครับลองมาดูดีกว่าเพราะอะไรอย่างที่บอกฮะในตลาดแข่งขันใช่ไหมเราก็จะมีดีมานด์ของผู้บริโภคแล้วก็มีอะไรฮะซัพพลายก็คือ marginal cost ของผู้ผลิตซัพพลายจะมีเฉพาะในตลาดแข่งขันเท่านั้นนะฮะในตลาดประเภทอื่นเนี่ยเราจะได้เล่นกันต่อไปมันจะไม่มีซัพพลายนะครับจุดดุลยภาพคือราคาที่เกิดขึ้นจะถูกกำหนดนะจุดตัดของดีมานด์กับซัพพลายถูกไหมฮะเราเรียกว่าราคาดุลยภาพปริมาณที่เกิดขึ้นณจุดตัดของดีมานด์ซัพพลายเราก็เรียกว่าปริมาณดุลยภาพถูกไหมฮะดังนั้นในรูปนี้ก็จะพบว่าราคาก็อยู่ที่ราคาเท่านี้ equilibrium price ถูกไหมฮะผลิตถึงปริมาณดุลยภาพถูกไหม consumer surplus อยู่ที่จุดไหนล่ะ consumer surplus ก็คือส่วนเกินของผู้บริโภคก็คือพื้นที่ระหว่างเส้น demand curve ซึ่งสะท้อนถึงความเต็มใจจ่ายสูงสุดของผู้บริโภค willingness to pay กับที่เขาจ่ายจริงส่วนต่างนี้คือประโยชน์ที่เขาได้รับถูกไหมฮะดังนั้นไอ้ตัวนี้เอามารวมกันสำหรับผู้บริโภคทุกรายก็ได้เป็นพื้นที่สีฟ้านี้ถูกไหมไอ้สีฟ้าข้างบนนี้เราก็คือเป็น consumer surplus นั่นเองฮะเนี่ยพื้นที่ที่ต่ำกว่าเส้นดีมานด์แต่เหนือกว่าราคาถูกไหมก็เลยได้สามเหลี่ยมข้างบนนี้ถูกไหมฮะเป็นประโยชน์ที่ตกอยู่กับผู้บริโภคถูกไหมฮะประเด็นถัดมาแล้วผลประโยชน์ที่ตกอยู่กับผู้ผลิตล่ะซึ่งก็คือกำไรนั่นเองแต่ยังไม่ได้หักอะไรยังไม่ได้หัก fixed cost คือต้นทุนคงที่วิธีการหาได้ไงก็คือพื้นที่นั่นเองฮะที่อยู่ต่ำกว่าราคาแต่อยู่เหนือกว่าอะไรอยู่เหนือกว่าต้นทุนหน่วยสุดท้ายในการผลิตก็คือ supply แล้วก็เลยได้เส้นนี้ครับถูกไหมฮะได้ตรงนี้ฮะถูกไหมฮะได้ตรงนี้ปึ๊บดังนั้นไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมด้านล่างเนี่ยฮะพื้นที่สีแดงฮะก็เลยเป็น producer surplus ก็คือส่วนเกินของผู้ผลิตนั่นเองฮะเอาจริงไม่ใช่กำไรนั่นเองฮะที่ยังไม่ได้หัก fixed cost total surplus ล่ะคืออันไหนไม่ได้เขียนไว้ด้วยในรูปคืออันไหนฮะก็คือเอา consumer surplus บวกด้วยอะไรบวกด้วย producer surplus นั่นเองครับดังนั้นในรูปมันก็คือสามเหลี่ยมใหญ่ฮะ A E
4นั่นเองครับทีนี้เรากำลังจะบอกคุณว่าทฤษฎีมันทำนายว่าตลาดแข่งขันนี่มันดีนะมันดีกว่าตลาดประเภทอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลยเพราะตลาดแข่งขันมันจะนำไปสู่ไอ้ total surplus นี่ฮะสูงที่สุดแล้วครับ total surplus นี่สูงที่สุดแล้วฮะอย่างในรูปนี้คืออะไรฮะพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่นี่ A E C นะฮะที่เราลองมาดูซินี่ฮะ A E C ถูกไหมฮะใหญ่สุดแล้วเรามาดูซิว่าถ้าเกิดเราผลิตน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองตรงนี้ทวนหน่อยสังเกตไหมว่า total surplus มันคืออะไรฮะเพราะจริง total surplus มันก็คือพื้นที่ใช่ไหมที่อยู่ต่ำกว่าเส้น demand แต่อยู่เหนือกว่าเส้นอะไร marginal cost นี่ไงต่ำกว่า demand เหนือกว่า marginal cost พื้นที่พวกนี้มาบวกกันทั้งหมดก็เป็นไงฮะก็เลยได้พื้นที่รวมตรงนี้เป็น total surplus อันนี้ก็คือพื้นที่นั่นเองฮะ total surplus define โดยพื้นที่ก็คือพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าเส้น demand สะท้อนถึง willingness to pay ของผู้บริโภคถูกไหมแต่เป็นจ่ายสูงสุดเท่าไหร่เมื่อเทียบกับต้นทุนสุดท้ายที่ระบบเศรษฐกิจผลิตสินค้าชิ้นนั้นเพิ่มขึ้นมาส่วนต่างนี่คือประโยชน์ที่ระบบเศรษฐกิจสร้างขึ้นมานั่นเองฮะแล้วมันก็ไปแบ่งกันระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคแล้วก็ประโยชน์พวกนี้มารวมกันดังนั้น total surplus มันก็คือพื้นที่ระหว่างนะฮะราคาบนเส้น demand กับต้นทุนสุดท้ายคือเส้น supply นั่นเองฮะแล้วเอามารวมกันก็เลยได้สามเหลี่ยมใหญ่ AEC ที่เรามาดูซิถ้าเราผลิตน้อยกว่าจุดดุลยภาพในตลาดแข่งขันคือผลิตน้อยกว่าจุดนี้จะเกิดอะไรขึ้นเช่นผลิตณจุดนี้ Q1 ถ้าเราผลิต Q1 เกิดอะไรขึ้นฮะผลิต Q1 ล่าขึ้นไปถูกไหม total surplus คือพื้นที่ที่ต่ำกว่าเส้น demand นี่ไง willingness to pay แต่คุณผลิตถึงแค่ไหนนะ Q1 ก็ผลิตถึงณจุดนี้ถูกไหมที่มีเหนือกว่าต้นทุนในการผลิตสินค้าชนิดนั้นเพิ่ม1หน่วย marginal cost ก็คือ supply คือเส้นนี้ถูกไหมดังนั้นผลิตสินค้าชิ้นแรกต้นทุนเพิ่มขึ้นแค่มันชอบเป็นแบบนี้ฮะใช้ powerpoint เขาเสียนะฮะโทษทีด้วยมีผลิตสินค้าชิ้นแรกต้นทุนเพิ่มขึ้นแค่10 บาทแต่มีผู้บริโภคเต็มใจจ่ายตั้ง100ดังนั้นส่วนต่างนี่คือเท่าไหร่ส่วนต่างตรงนี้90ก็คืออะไรฮะส่วนเกินของระบบเศรษฐกิจนั่นเองแต่นี่แค่เฉพาะชิ้นแรกนะถ้ามีหลายๆชิ้นทำไงก็เอามารวมกันฮะเมื่อเราเอามารวมทุกชิ้นก็เป็นอะไรฮะมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ตรงนี้นั่นเองฮะที่ลองคิดดูแสดงว่าถ้าระบบเศรษฐกิจมีการผลิตสินค้าน้อยกว่าจุดตันของที่มาจากซัพพลายคือจุดนี้คือผลิตที่ Q1 total surplus จะเป็นเท่าไหร่ฮะ total surplus มันก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนี่เองพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยลองเทียบซิเทียบได้ไหมกับ total surplus ที่จะเกิดขึ้นถ้ามีการผลิตเต็มก็คือมีการผลิตณจุดดุลยภาพในตลาดแข่งขันถ้าเราผลิตณจุดนี้ total surplus เป็นอะไรฮะก็เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ถูกไหมเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วเป็นสามเหลี่ยมใหญ่แสดงว่าไงฮะการที่ระบบเศรษฐกิจถ้ามีการผลิตน้อยกว่าจุดดุลยภาพคือจุดนี้ถูกไหมฮะผลที่ตามมาคือไงก็คือว่าผลประโยชน์รวมของระบบเศรษฐกิจ total surplus มันก็จะน้อยลงครับมันเป็นแค่พื้นที่ตรงนี้เองฮะพื้นที่การกระบะพื้นที่ขีดสีแดงถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราผลิตที่จุดดุลยภาพในตลาดแข่งขันก็จะได้พื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่นี้ถูกไหมดังนั้นแสดงว่าการผลิตเยอะที่จุดดุลยภาพเนี่ยให้ประโยชน์เยอะกว่าครับถูกไหมดีกว่าที่จะผลิตน้อยกว่าจุดนั้นเพราะว่านี่ไงมันเป็นพื้นที่ส่วนเกินตรงนี้เป็นประโยชน์ที่ระบบเศรษฐกิจจะได้รับถ้ามีการผลิตเพิ่มแต่พอคุณผลิตที่ Q1 ไอ้ประโยชน์ส่วนเกินตรงนี้ก็เลยไม่ได้รับไอ้สามเหลี่ยมเขียวๆเนี่ยถูกไหมข้างหน้าเนี่ยก็เลยไม่ได้รับดังนั้น total surplus เนี่ยมันเลยน้อยกว่าที่ควรนะถ้าคุณผลิตถ้าระบบเศรษฐกิจมีการผลิตต่ำกว่าจุดดุลยภาพเคลียร์นะฮะต่อไปเป็นอันถัดไปนะครับประเด็นถัดไปนักศึกษาอาจจะถามว่าแล้วถ้าเราผลิตเกินล่ะก็ผลิตเยอะๆก็ยิ่งดีสิไม่แน่ครับเพราะอะไรฮะเพราะบางทีถ้าเกิดคุณผลิตเยอะเกินความจำเป็นถูกไหมฮะลูกผู้บริโภคไม่ต้องการใช้คุณก็ผลิตมาทำไมยกตัวอย่างเช่นถ้าผลิตเกินเป็นจุด Q2 ถูกไหมผู้บริโภคมันไม่ต้องการแล้วของมันเยอะเกินไปฉันไม่ได้ชอบ iPhone ขนาดนั้นใช่ไหมไอ้คนท้ายๆเนี่ยมันไม่ได้เหอะ iPhone อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบซะขนาดนั้นใช่ไหมผมเต็มใจซื้อเนี่ยแค่40เองแต่ในการผลิต iPhone หน่วยท้ายๆต้นทุนมันเพิ่มเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบเยอะเครื่องจักรมันเดินเต็มประสิทธิภาพแล้วในการผลิตเพิ่มขึ้นอีก1หน่วยเนี่ยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเร็วmarginal cost มันกลายไปเป็น100ดังนั้นถ้าระบบเศรษฐกิจผลิต iPhone หน่วยที่2หน่วย Q2 ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นไอ้คนซื้อเต็มใจจ่ายให้ค่ามันแค่40แต่ว่าระบบเศรษฐกิจต้องใช้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้นไปอีก100
ขาดทุนไหมฮะขาดทุนครับคือไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มฮะเสียเงินไป100ผลิตของซึ่งมีคนให้ค่าแค่40ถูกไหมฮะดังนั้นไอ้ส่วนที่มาซัพพลายมันสูงกว่าดีมานด์ไอ้ตรงนี้คืออะไรฮะมันสะท้อนว่าต้นทุนในการผลิตสินค้านั้นหน่วยสุดท้ายมันมากกว่าคุณค่าที่ผู้บริโภคให้รับระบบเศรษฐกิจก็เสียประโยชน์ถูกไหมดังนั้นไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับตรงนี้ฮะถ้าเราผลิต Q2 ใช่ไหมพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ฮะก็คืออะไรฮะผลประโยชน์ของในระบบเศรษฐกิจที่สูญเสียไปเนื่องจากอะไรคุณผลิตเยอะเกินไปครับถูกไหมตรงนี้คือประโยชน์ที่สูญเสียไปแล้ว total surplus ล่ะอยู่ไหน total surplus ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับเรามาดูก่อนใช่ไหมถ้าเกิดมีการผลิตณจุดดุลยภาพ total surplus ก็คือราคาที่อยู่เหนือราคาบนเส้นดีมานด์ที่อยู่เหนือกว่าต้นทุนหน่วยสุดท้ายการผลิตสินค้าหน่วยนั้นนี่คือ marginal cost หรือเส้น supply อันนี้ก็คือ total surplus ถูกไหมฮะถ้าผลิตณจุดดุลยภาพถูกไหมตอนนี้เมื่อคุณผลิตเกินคือผลิตมาที่ Q2 เกิดอะไรขึ้นไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมสีแดงนี้ก็ต้องเอามาหักออกเพราะว่าเป็นความสิ้นเปลืองใช่ไหมที่สูญหายไปดังนั้นถ้าเกิดคุณผลิตจนถึงจุด Q2 เกิดอะไรขึ้น total surplus คุณก็จะหายไปนั่นเองฮะถูกไหม total surplus มันก็จะเท่ากับพื้นที่สีเหลืองสีเขียวนี้ลบด้วยอะไรลบด้วยไอ้สามเหลี่ยมสีแดงนี่ฮะ total surplus ลดลงไหมลดลงครับความหมายคือถ้าคุณผลิตเกินจุดดุลยภาพคุณผลิตเยอะเกินไปของคนไม่ได้ให้ค่าดันผลิตมาทำไมเสียต้นทุนเปล่าๆแต่ถ้าเกิดคุณผลิตที่จุดดุลยภาพแค่นี้เป็นไงฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียไงดังนั้นการผลิตที่จุดดุลยภาพเลยเป็นไงฮะก่อให้เกิดประโยชน์ผลประโยชน์รวมของระบบเศรษฐกิจสูงที่สุดครับ total surplus สูงที่สุดฮะดังนั้นอันนี้ก็คือทำไมครับนักเศรษฐศาสตร์หรือความเชื่อทางเศรษฐศาสตร์เราเชื่อว่าเราควรจะมีระบบเศรษฐกิจแบบเป็นตลาดแข่งขันฮะปล่อยให้ตลาดกลไกตลาดทำงานเป็นไปตามดีมานด์และซัพพลายฮะรัฐไม่ควรเข้าไปยุ่งถูกไหมฮะเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพแบบนี้ครับมันทำให้ total surplus สูงที่สุดฮะโอเคนะครับเราเรียกแนวคิดนี้แบบนี้เรียกว่า invisible hand ฮะก็คือมือที่มองไม่เห็นถูกไหมไอคนที่เสนอแนวคิดนี้ครั้งแรกก็คืออดัมสมิธฮะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับชื่อเขาคือตรงนี้ฮะอดัมสมิธนะฮะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษครับนะฮะเป็นบิดาของวิชาเศรษฐศาสตร์สิ่งที่เขาเห็นนี่คือบอกว่ากลไกตลาดนะการปล่อยให้เป็นตามตลาดเสรีหรือที่เราเรียกว่า competitive market นั่นเองฮะตลาดแข่งขันเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับในการจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่ามันมี total surplus สูงที่สุดแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้มีประสิทธิภาพคือต้องเป็นตลาดแข่งขันนะถูกไหมนอกจากนั้นมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมครับว่ามันจะต้องมีเฉพาะแค่ผู้ซื้อผู้ขายนะไม่มีบุคคลที่3ถ้ามีบุคคลที่3เนี่ยอันนี้ก็อาจจะทฤษฎีอาจจะไม่จริงครับเพราะว่าในการผลิตบางทีมันก่อให้เกิดมลพิษบุคคลอื่นเขาได้รับผลกระทบใช่ไหมผลิตเยอะไปก็เป็นไงไอ้คนที่อยู่ข้างโรงงานก็ได้รับมลพิษตามไปด้วยกลายเป็นไม่ดีสำหรับคนอื่นเนี่ยอย่างนี้ปล่อยเป็นมีการแข่งขัน100% เลยเป็นตลาดแข่งขัน100% เลยไม่มีการแทรกแซงโดยรัฐเลยไม่มีกฎเกณฑ์เลยก็อาจจะไม่ดีฮะเพราะมันมีบุคคลที่3ที่ได้รับผลกระทบไอ้แบบนี้ทฤษฎีก็อาจจะไม่จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดมันเป็นตลาดแข่งขันผลกระทบมีเฉพาะผู้ซื้อผู้ขายเท่านั้นถ้างั้นตลาดแข่งขันก็จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดฮะคือ total surplus สูงสุดนะครับนอกจากนั้นตลาดแข่งขันยังมีข้อดีอีกอันนึงคืออะไรรู้ไหมฮะนี่บอกมาแล้วนะฮะโลกความเป็นจริงอาจจะไม่จริงเพราะว่าบางทีมันไม่ได้แข่งขันคือมันมี market power คือมีผู้ผูกขาดนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปทีนี้นี่ไงมีบางทีมันมีปัญหาว่ามีผลกระทบต่อบุคคลที่3เช่นเกิด pollution อะไรพวกนี้ฮะเกิดมลพิษมีอันนี้ผมลืมสอนไปนะครับข้อดีของตลาดแข่งขันอีกอันนึงก็คืออะไรฮะจำได้ไหมตลาดแข่งขันในดุลยภาพระยะยาวแล้วมันจะผลิตที่มันจะไม่มีกำไรทางเศรษฐศาสตร์ถูกไหมดังนั้นมันจะผลิตณจุดซึ่ง MC เท่ากับอะไร ATC ต้นทุนเฉลี่ยซึ่งมันมีอยู่จุดเดียวคืออะไรจุดที่ต้นทุนเฉลี่ยต่ำสุดถูกไหมดังนั้นการผลิตในตลาดแข่งขันระยะยาวฮะมันจะผลิตในจุดซึ่งมีต้นทุนเฉลี่ยต่ำที่สุดราคามันจะต่ำที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้ครับอันนี้คือข้อดีอีกอย่างของตลาดแข่งขันนะฮะคุณจะผลิตในจุดที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือต้นทุนเฉลี่ยต่ำที่สุดแล้วครับถูกไหมราคาก็จะต่ำที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้ฮะถูกไหมกำไรทางเศรษฐศาสตร์เท่ากับสูตรในระยะยาวนะครับเดี๋ยวเราก็จบส่วนนี้ก่อนนะครับ